คิดจะเล่นดนตรีแต่อ่านโน้ตไม่ออกจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่สำเร็จหรอกเว้ยเฮ้ยพวกเองอ่านโน้ตเป็นเปล่า อ่านไม่ออกว่ะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน หนูก็อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะปวดหัว จะเอาตังค์ที่ไหนมาเรียนนะ แล้วพวกพี่เขาเก่งดนตรีกันได้ไงอ่ะ การเรียนโน้ตสำคัญหรือเปล่าผมเปรียบเทียบว่าดนตรีคือภาษาคำถามก็คือว่าเราจำเป็นต้องอ่านออกเขียนได้ในภาษาไทยหรือเปล่ามันอาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเพียงแค่เราพูดได้เนี่ยเราซื้อข้าวซื้อของได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้แบบหนึ่งแล้วนักดนตรีที่จะต้องเล่นกับนักดนตรีเครื่องอื่นนะฮะโดยที่มีโน้ตนะฮะเป็นหลักนะครับจำเป็นเลยครับที่ต้องอ่านโน้ตออกเราลองจินตนาการภาพว่านักดนตรีทั้ง100คนถ้าอ่านโน้ตไม่ออกแล้วปล่อยให้เล่นตามยถากรรมเนี่ยมันเละแน่นอนผมเล่นในวงออร์เคสตราผมอ่านโน้ตเล่นตามโน้ตแต่ตอนเล่นกลางคืนผมเล่นเปียโนนะผมเล่นเปียโนป๊อปเป็นหลักตรงนี้ผมอาศัยการแกะเพลงฟังเพื่อนเล่นการเล่นกับเพื่อนการเรียนแบบ traditional ก็คือเรียนแบบถึงเวลาเรียนเปิดโน้ตมาเล่นตามโน้ตอ่านโน้ตเล่นอาจจะเป็นเพลงคลาสสิกหรือเป็นเพลงป๊อปแต่อาจจะต้องมีโน้ตบ้างอีกแบบหนึ่งผมเรียกว่าเป็น play by ear ก็ได้เป็นแบบที่ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆแล้วเราสามารถเล่นเพลงอะไรได้ไม่ต่างกับคนที่อ่านโน้ตมันตอบโจทย์บางอย่างในชีวิตเช่นคุณกำลังรู้สึกไม่ดีหรือคุณกำลังรู้สึกแฮปปี้คุณอยากจะถ่ายทอดมันผ่านไอ้เนี่ยเครื่องดนตรีอะไรสักชิ้นหนึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเปียโนก็ได้โดยที่คุณไม่ได้อยากเล่นเพลงของคนอื่นนะสมมติว่าผมจะเริ่มมีสาวมาบ้านแบบว่ารู้สึกแบบว่าเอาไงดีวะผมว่าจะเป็นเราก็นั่งจีบกันได้ยาวๆนึกออกไหมการเริ่มต้นเรียนโน้ตกระแสหลักเนี่ยก็คือมีการเรียนแบบเป็นขั้นบันไดเรียนจากไมโครไปหาแมคโครซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานานมันไม่สามารถที่แบบว่าจะจัมป์ไปตรงนู้นตรงนี้ได้เลยผมคิดว่าทฤษฎีดนตรีอ่ะมันมีเยอะก็จริงแต่ว่าที่มันเอามาใช้หลักๆเนี่ยมันมี 20% น่ะที่แบบมี Impact 80% ได้มันเป็นสิ่งที่เรียนไม่เยอะแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วประยุกต์ใช้ได้อ่ะมันสามารถทำให้เราอ่ะเป็นอิสระได้ Play by ear สำหรับผมอ่ะแปลว่าหูเราอ่ะสามารถเข้าใจบริบทของทฤษฎีดนตรีที่สำคัญได้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นหูทิพย์ที่รู้โน้ตสิ่งที่เราต้องการให้คนได้จริงๆเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าเซนส์ของดนตรีคือเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยมันคืออะไรก็คือถ้าเป็นแบบคลาสสิกเราก็คือจะเล่นตามโน้ตคือไม่สามารถแบบครีเอทอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะก็คือเล่นไปตามที่เขาเขียนแต่พอมาเริ่มเรียนตรงนี้คุณครูเขาก็จะสอนให้แบบเราคิดเล่นในแนวของเราแนวที่เราอยากเล่นแล้วก็เป็นเพลงที่เราชอบทำงานหนักๆปุ๊บเราก็อยากกลับมาระบายอารมณ์เราหรือว่าหาอะไรที่มันพัฒนามากขึ้นนะครับเพลงแรกที่ผมเล่นใน YouTube เลยเนี่ยคืออันนั้นคือเดือนหนึ่งเลยนะแกะตามเขาเลยนะแบบเป๊ะๆเลยตอนนี้ก็คือถ้าใช้เวลาแบบฟังคร่าวๆอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณสักไม่กี่วันนะทางนึงเนี่ยมันคือการเล่นด้วยการเอาสายตามองเนี่ยเอาสายตาดูโน้ตอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยคือการเล่นโดยเราฟังแล้วเราก็รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าผมจะบอกว่าโคตรนักดนตรีเนี่ยคนที่มาเป็นแบบสุดยอดนักดนตรีคุณยังไม่ต้องมีทั้งคู่แต่ผมถามคุณเนี่ยคุณว่างมาเป็นโคตรนักดนตรีกันเหรอต่อให้อยากเล่นก็เถอะเรามีภาระหน้าที่เราเข้าใจมันมีอะไรอ่ะที่มันสำคัญที่สุดแล้วก็จะทำให้มันเล่นได้เร็วที่สุด Play by ear เนี่ยเราก็จะเลือกมาให้นั่นแหละว่าอันนี้คือความรู้ทั้งหมดเลยที่คุณต้องมีเพื่อที่จะเล่นเพลงนี้โดยที่ไม่ต้องอ่าน